อันนี้ก็เป็นตัวอย่างรายได้ของผมนะครับจากอาทิตย์ที่แล้วนะเมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยเราก็จะกดถอนเงินหลังจากนั้นก็รอเงินโอนเข้าธนาคารที่เราเลือกไว้นั่นเองในการฝากเงินนะครับอาจจะทำยังไงให้ปลอดภัยเนาะเราจะใช้กดแบบไหนนะครับจะได้ QR code ที่ปลอดภัยออกมาถ้าทำกันตามขั้นตอนนี้คุณก็จะสมัครเรียบร้อยแล้วก็ยืนยันตัวตนผ่านนั่นเองนะครับสวัสดีนะครับผมบังปอนจากช่องสอนบินในคลิปนี้นะครับเราจะมาพามือใหม่นะครับไปสมัครสมาชิกยืนยันตัวตนฝากถอนเงินทำยังไงให้ถูกต้องปลอดภัยและได้เงินแน่นอนนะครับหรือถ้าติดปัญหาเนี่ยเราควรจะติดต่อใครติดต่อซัพพอร์ตทำยังไงรวมไปถึงคำถามต่างๆที่มือใหม่มักจะเจอนะครับมักจะขึ้นมาก่อนที่จะเริ่มเทรดหรือระหว่างเทรดไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะหากลยุทธ์เทรดเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันในคลิปนี้สำหรับใครที่สนใจจะสมัครเทรดนะครับคุณสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนะครับคลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอเพื่อทำตามวิดีโอนี้ได้เลยนะครับอันนี้ผมแนะนำให้ใช้ลิงก์ใต้วิดีโอเนาะเพราะว่ามีคนที่ไปค้นหาแอปเองไปหาเว็บเองแล้วไปเจอเว็บปลอมอันนี้ผมก็ช่วยไม่ได้นะครับจริงๆนะแนะนำให้ใช้ลิงก์ใต้วิดีโอนะครับแล้วคุณจะไปโหลดแอปจากในนั้นนะครับหรือใครใช้บนเว็บก็ทำตามมาได้เลยก่อนเราจะไปเริ่มต้นขั้นตอนกันนะครับในวิดีโอนี้ก็จะแบ่งเป็นพาร์ทเนาะใครสนใจพาร์ทไหนก็ข้ามไปพาร์ทนั้นได้เลยแต่ถ้าดีที่สุดนะสำหรับมือใหม่คือผมว่าเดินตามมาทีละสเต็ปเลยดีกว่านะครับก่อนเราเริ่มกันผมคุยนิดนึงนะครับเจอคำถามบ่อยๆสำหรับมือใหม่ประเด็นแรกเลยก็คือเรื่องของงบประมาณผมจะเริ่มเทรดเนี่ยผมต้องมีงบเท่าไหร่กันนะครับจริงๆแล้วถ้าคุณเป็นมือใหม่แล้วคุณแค่อยากลองเทคนิคของคุณกลยุทธ์ที่คุณเพิ่งเจอเนี่ยคุณสามารถสมัครยืนยันตัวตนแล้วก็ใช้บัญชีทดลองได้นะครับฟรีได้ฟรีเลยอันนี้ผมย้ำเลยนะว่าอันนี้ฟรีนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยากได้กำไรนะครับคุณก็ต้องลงทุนคุณก็ต้องลงเงินเองขั้นต่ำที่คุณสามารถจะเติมเงินได้นะครับเราจะแบ่งเงินออกเป็น2ส่วนเนาะแยกกันดีๆนะครับก็คือส่วนที่เติมนะครับเติมเนี่ยเขาจะเติมที่350แต่ตอนคุณเทรดนะครับคุณสามารถแบ่งไม้เทรดได้เนาะคุณเทรดได้ขั้นต่ำสุดนะครับ35 บาทณตอนนี้นะครับ35 บาทถ้าคุณชนะนะครับขอคิดเป็นเลขกลมๆนะครับสมมติว่าเขาบอกว่ากำไรอยู่ที่ 85% ถ้าคุณชนะคุณก็จะได้ทุนคืนนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ100 บาทคุณลง100 บาทถ้าเขาบอก 85% คุณจะได้85 บาทกลับมาและได้100 บาทคืนมาด้วยนะครับอันนี้เป็นรูปแบบของการทำกำไรแต่ถ้าคุณแพ้คุณก็เสีย100นะก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับเรื่องของทุนเรื่องของอะไรเนี่ยมันแล้วแต่บุคคลเลยนะครับแต่ขั้นต่ำก็คือต้องเติมไว้350 บาทประเด็นที่2ก็คือมีคนถามเยอะมากทำไมเราต้องไปยืนยันตัวตนให้มันวุ่นวายนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นกฎหมายของประเทศต้นทางโบรกเกอร์ที่จะต้องทำ KYC หรือ Know Your Customer รู้จักกับลูกค้าของคนเพื่อป้องกันการฉ้อโกงเงินอะไรต่างๆนะครับจริงๆ Exchange ในบ้านเราโบรกเกอร์ในบ้านเราก็ต้องทำเนาะนะครับหรือใครเคยเล่นคริปโตเนี่ยต่างประเทศเขาก็ต้องยืนยันตัวตนอันเนี้ยมันเป็นมาตรฐานของบริษัทนะครับซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามข้อสุดท้ายที่ถามบ่อยว่าทำไมต้องเป็น Exchange นี้นะครับเขายืนยันตัวตนใช่ไหมครับก็แสดงว่าเขาก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายประเทศของเขาอย่างนั้นก็มีคนกำกับดูแลอยู่ในประเทศของเขาและสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ Exchange นี้นะครับเป็น Exchange ที่มือใหม่เริ่มต้นง่ายมากๆนะครับผมลองมาทุกอันแล้วผมพูดงี้ดีกว่านะครับผมลองมาแทบทุก Exchange แล้วนะครับที่มันมาให้บริการในบ้านเรา Exchange เนี้ยมันเริ่มต้นง่ายที่สุดแล้วสำหรับมือใหม่นะคุณสามารถทำตามได้เลยนะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับสำหรับใครที่เจอวิดีโอนี้นะครับผมแนะนำให้รีบทำตามขั้นตอนที่มีอยู่ในวิดีโอเพราะอะไรนะครับเพราะ Exchange เนี่ยเขาอาจจะมีเปลี่ยนกระบวนการเปลี่ยนขั้นตอนอะไรไหมระหว่างทางหลังจากนี้เนาะเพราะวิดีโออาจจะเผยแพร่ไปแล้วนะครับแต่เชื่อว่าหลักๆเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะครับแต่สำหรับบางคนที่อาจจะแบบงงๆอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเกิดปัญหาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้รีบสมัครนะครับรีบยืนยันตัวตนตามขั้นตอนที่เป็นอยู่ตอนนี้ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปเริ่มต้นขั้นตอนการสมัครนะครับเนื่องจากว่าคลิปเนี่ยมันมีหลายส่วนบางคนอาจจะอยากโดดข้ามไปข้ามมาแต่ถ้าเป็นมือใหม่ผมแนะนำให้ follow step เลยนะครับพยายามอย่าโดดข้ามเนาะเพราะติดปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันจะแก้กันยากนะครับเพราะนั้นแนะนำให้ follow step แล้วก็สำหรับใครที่มีบัญชีอยู่แล้วนะครับหรือเคยเปิดมาก่อนนะครับแต่ติดปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยคำแนะนำผมคือให้ใช้เมลอื่นไปเลยนะครับเพราะว่าการแก้ปัญหาเนี่ยมันจะค่อนข้างยุ่งยากมันจะทำให้คุณเสียเวลาดังนั้นให้ใช้เมลใหม่สมัครไปเลยนะครับจะได้ไม่เป็นปัญหานะสนใจก็คลิกลิงก์นะครับใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นที่ขั้นตอนการสมัครสมาชิกกันเลยครับ
ที่สมัครนะครับเพื่อไม่ให้พลาดเนาะคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอได้เลยนะครับจะได้ไม่ต้องหลงไปที่อื่นนะครับหรือไปแอปปลอมนะครับเมื่อคลิกลิงก์มาแล้วนะครับก็จะเข้ามาสู่หน้าเว็บของ IQ Option คุณเลือกภาษาให้เป็นภาษาไทยให้เหมือนกันนะครับหลังจากนั้นกดลงทะเบียนที่ขวาบน1ครั้งพอหน้าเลื่อนลงมาด้านล่างแล้วเนี่ยนะครับให้คุณเลือกฉันยอมรับข้อตกลงจากนั้นกดลงทะเบียนด้วย Google ได้เลยเช็คดีๆนะ2อันนี้หลังจากนั้นก็เลือก Google Account นะครับหรือ Gmail ของคุณนี่แหละนะครับถ้ากลับมาหน้านี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับรอรีโหลดสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเขาก็จะพาคุณเข้าสู่หน้าของการเทรดนะครับมาใหม่อาจจะโหลดนานหน่อยนะครับพอถึงหน้านี้แล้วนะครับเราไม่ต้องเริ่มบทเรียนสอนเทรดตอนนี้ก็ได้นะครับเราจะยืนยันตัวตนกันก่อนนะครับก็กดข้ามได้เลยอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาคร่าวๆนะครับของโบรกเกอร์เนาะคราวนี้ยืนยันตัวตนทำยังไงกดที่รูปนะครับเลือก fill in personal detail นะครับกด fill in personal detail 1 ครั้งนะครับจะพาไปหน้ายืนยันตัวตนถ้าเขามีโฆษณาอะไรแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเขาบอกแค่ว่าตอนนี้มีอะไรใหม่แค่นั้นเองกดกากบาทปิดไปได้เลยหลังจากนั้นคุณก็กรอกนะครับชื่อเห็นไหมนามสกุลเพศนะครับวันเดือนปีเกิดชื่อนี้คุณกรอกเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับนามสกุลก็เหมือนกันนะครับกรอกเป็นภาษาไทยได้เลยไม่ต้องใส่คำนำหน้านะครับวันเดือนปีเกิดก็อันนี้ใส่เป็นปีคศเนาะเป็นตัวเลขนะครับตัวอย่างก็วันที่16นะครับเดือน7ก็07แล้วก็ปีก็199 8ก็ว่าไปเลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ยก็ให้เลือกนะครับสัญชาติของเราเนาะเมืองที่เราอยู่นะครับรหัสไปรษณีย์อันนี้ใส่ตามบัตรประชาชนได้เลยนะครับพอเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกกับดำเนินการต่อนะครับด้านล่างไม่ต้องติ๊กค่าเป็นคนอเมริกันที่รายงานได้นะกดบันทึกการดำเนินการต่อได้เลยคราวนี้เอกสารคุณก็กดอัปโหลดเอกสารนะครับเลือกเป็นบัตรประจำตัวเนาะเช็คให้ดีว่าเป็นเอกสารของไทยนะครับด้านบนไทยกดต่อไปกดแล้วก็คุณก็เลือกไฟล์มานะครับกดเลือกไฟล์ไปเลือกไฟล์บัตรของคุณที่คุณอัปโหลดเข้าไปนะครับที่คุณสแกนมานะสแกนมาหรือถ่ายภาพมาก็ได้นะครับแล้วกดดำเนินการต่อนะครับคราวนี้คุณก็ถ่ายภาพด้านหลังของบัตรนะครับแล้วก็กดเลือกไฟล์แล้วก็อัปโหลดไฟล์เข้าไปขั้นตอนนี้นะครับก็เตรียมไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็ตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยเมื่อเรียบร้อยก็กดเสร็จสมบูรณ์พออยู่หน้านี้ก็คือคุณยืนยันตัวตนเสร็จแล้วนะครับกดขั้นซื้อขายนะครับแล้วก็รอนะครับเอกสารยืนยันตัวตนว่าผ่านแล้วนะครับถ้าใครได้ขึ้นเจอมาแบบนี้ก็คือผ่านแล้วเลยไปทำขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับสำหรับการฝากเงินจริงๆก็สามารถกดได้หลายทางถ้าสมมุติว่าใครที่อยู่หน้าแรกของ IQ Option นะครับคุณกดเงินฝากตรงนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าใครที่อยู่ในหน้าเทรดนะครับในหน้าเทรดเนี่ยคุณสามารถทำการฝากเงินได้โดยการคลิกนะครับเลื่อนเมาส์ไปดูด้านขวาบนนะครับคลิกที่ปุ่มเงินฝาก1ครั้งนะครับคลิกที่ปุ่มเงินฝาก1ครั้งแล้วเขาก็จะมีบัญชีให้คุณเลือกนะครับว่าคุณจะใช้บัญชีไหนเติมบัญชีของคุณนะครับสำหรับการเทรดจริงคราวนี้เนี่ยคุณก็เลือกนะครับช่องทางการเติมเงินที่คุณถนัดได้เลยนะครับผมแนะนำให้ใช้ที่เป็น QR เนาะลองสังเกตดูนะครับเนี่ยสยามคอมเมอร์เชียลแบงก์ QR ไทยกรุงไทยแบงก์ QR นะครับเลือกธนาคารที่คุณต้องการได้เลยนะครับพยายามเลือกธนาคารที่เป็น QR นะครับมีคำว่า QR อยู่ด้วยเพราะมันจะเติมเงินง่ายนะครับไม่มีปัญหาเรื่องการยืนยันตัวตนด้วยนะครับไม่มีปัญหาเรื่องการแยกบัญชีด้วยจากที่ผมลองมาเนาะมันจะมีปัญหาน้อยนะครับอย่างผมใช้กสิกรผมก็เลือกกสิกรเลยนะครับกสิกรแบงก์ QR กด1ครั้งนะครับขั้นต่ำเนี่ยคุณก็เติมได้350 บาทนะครับแต่ใครต้องการจะเติมเท่าไหร่ก็ได้นะครับอย่างผมเนี่ยผมก็จะเทรดทุกอาทิตย์นะครับแล้วก็ถอนตอนสิ้นอาทิตย์ทุกครั้งนะครับพอต้นอาทิตย์นะผมก็จะมียอดเติมของผมเนาะอย่างผมจะเติม 2,184 บาทนะครับผมก็เลือกยอดที่ต้องการนะครับถ้าคุณเป็น310คุณก็เติม310ได้นะครับแล้วก็กดทำการชำระนะครับ
บางคนอาจจะสงสัยเลขนี้ไหมไงเลขมงคลนะ นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่คนนะครับเรากดทำการชำระ1ครั้งนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะขึ้นเปิดหน้าเว็บใหม่มารอโหลดนิดนึงไม่ต้องรีบนะครับแล้วคุณก็จะได้ QR code นะครับจากนั้นคุณก็ทำการสแกน QR code นี้สแกน QR code ของคุณเนาะคุณก็ไปแอปธนาคารให้เรียบร้อยเนาะสแกน QR code ของคุณนะครับหลังจากนั้นรอสักครู่นะครับถ้าคุณดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับคุณสามารถปิดหน้านี้ไปได้เลยนะครับแล้วก็กลับไปที่ IQ Option นะครับพอคุณกลับมาที่ IQ Option เนี่ยนะครับคุณก็ดูเงินจะขึ้นมาแล้วเท่ากับยอดที่คุณอยากจะเติมคุณก็สามารถเริ่มเทรดด้วยเงินจริงได้แล้วนะครับคุณจะใช้ยอดเท่าไหร่ก็ได้นะครับตามที่คุณถนัดเนาะสำหรับขั้นตอนการถอนเงินนะครับในหน้าเทรดเนาะคุณกดที่ยอดเงินที่คุณมีนะครับคราวนี้จะถอนเงินนะจะมีปุ่มเล็กๆนะครับข้างๆฝากเงินถ้าคุณเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยมันจะขึ้นว่าถอนนะครับไม่ใช่ปุ่มฝากเงินนะครับปุ่มเล็กๆนะครับกด1ครั้งเขาก็จะพาคุณไปสู่หน้าถอนเงินอาจจะต้องรอโหลดสักเล็กน้อยหลังจากนั้นนะครับคุณสามารถเลือกถอนเงินได้หลายวิธีนะครับวิธีที่ผมแนะนำก็คือคุณก็โอนเงินเข้าธนาคารที่คุณต้องการไปได้เลยก็จะเป็นธนาคารกรุงเทพกรุงศรี CIMB ออมสินกสิกรนะครับมีตัวเลือกมากมายเนาะคุณถนัดทางไหนนะคุณเลือกเอาทางนั้นนะครับมันไม่ได้สติ๊กยากง่ายไม่ต่างกันนะครับไม่ต้องกังวลแต่ถ้าผมถนัดที่สุดเนาะผมใช้กสิกรในขั้นตอนการเบิกเงินนะครับคุณจะต้องระบุข้อมูลให้ชัดเจนนะครับ3อย่างก็คือชื่อเลขบัญชีแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับโดยชื่อเนี่ยจะต้องเป็นชื่อจริงภาษาอังกฤษนะครับและนามสกุลภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดไปเลยนะครับตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดไม่ต้องเว้นวรรคนะครับเนาะชื่อติดกับนามสกุลไปเลยนะครับแล้วก็ระบุเลขบัญชีให้เรียบร้อยหลังจากนั้นก็เบอร์โทรศัพท์นะครับเรื่องของยอดเงินนะครับคุณจะเบิกเท่าไหร่ก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเบิกเต็มก็ได้นะครับคุณอาจจะอยากเบิกทั้งหมดก็กดที่เบิกทั้งหมดเนาะอยากเบิก 5,000 คุณก็ใส่ 5,000 นะครับอย่างผมเนี่ยขอเบิกทั้งหมดนะครับเนื่องจากสุดอาทิตย์ผมก็จะเบิกเงินออกมาทั้งหมดแล้วอาทิตย์หน้าค่อยเติมเข้าไปใหม่สำหรับการเบิกเงินก็ 1-3 วันทำการนะครับตามที่เขาระบุไว้ถ้าไม่ติดปัญหาอะไรผมเบิกมาปกติผมก็ค่อนข้างได้เร็วนะครับถ้าพร้อมแล้วเช็คข้อมูลดีๆธนาคารถูกต้องชื่อถูกต้องนะครับกดถอนเงินนะครับแบบนี้หลังจากนั้นคำสั่งถอนเงินของคุณก็รอดำเนินการนะครับแล้วก็รอเงินเข้าบัญชีธนาคารของเราที่ใส่ไว้นะครับสำหรับขั้นตอนนะครับในการติดต่อซัพพอร์ตเวลาที่คุณมีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแก้ไขข้อมูลส่วนตัวอะไรต่างๆนะครับวิธีการติดต่อซัพพอร์ตเนี่ยนะครับสามารถทำตามนี้ได้เลยนะครับเริ่มต้นที่นะครับถ้าคุณอยู่ในหน้าเทรดนะครับให้คุณหาทางด้านซ้ายมือนะครับถ้าใครที่เมนูซ่อนอยู่เนี่ยคุณกดให้เมนูเปิดออกมานะครับทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีหัวข้อที่เขียนว่าสนทนาและช่วยเหลือนะครับอันนี้ทั้งมือถือทั้งคอมพิวเตอร์เหมือนกันเลยนะครับสนทนาช่วยเหลือคุณกด1ครั้งนะครับแล้วคุณก็จะเจอส่วนที่เขียนว่าสนับสนุนแบบนี้นะครับของผมก็จะเป็นแชทซัพพอร์ตของส่วนตัวแต่ละคนนะครับก็จะไม่เหมือนกันเนาะของผมก็จะเป็นของซัพพอร์ตท่านนี้นะครับคุณก็กดเข้าไป1ครั้งนะครับคุณติดปัญหาอะไรเนาะคุณก็พิมพ์นะครับข้อความปัญหาของคุณนะครับที่ด้านล่างนะครับหรือแนบรูปภาพตรงนี้เห็นไหมแนบไฟล์ได้นะครับแนบไฟล์ปัญหาที่คุณเจอเนี่ยไปให้เขาดูได้นะครับถ่ายภาพหน้าจอก็ได้อันนี้ก็เป็นช่องทางในการติดต่อซัพพอร์ตที่เห็นไหมง่ายมากๆนะครับมีปัญหาอะไรติดต่อซัพพอร์ตได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจโอเคครับก็การติดต่อซัพพอร์ตก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนต่างๆฝากถอนเงินเนาะติดต่อซัพพอร์ตนะครับสมัครสมาชิกเงินตนอะไรเรียบร้อยแล้วในส่วนนี้นะครับก็เป็นส่วนที่ผมต้องย้ำเตือนนะครับการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับไม่ควรนำเงินทั้งหมดมาลงทุนและคุณควรจะศึกษาข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเทรดกลยุทธ์เทรดอะไรต่างๆก็ตามที่คุณสนใจเนี่ยให้ดีเพราะคุณต้องเป็นคนจัดการความเสี่ยงของตัวเองเนาะนะครับอย่านำเงินทั้งหมดมาลงทุนนะครับอันนี้ผมย้ำบ่อยมากๆนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราค่อนข้างได้ยินกันบ่อยมากๆนะครับหลังจากนี้เราควรจะทำอะไรต่อไปนะครับสิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณสมัครสมาชิกเสร็จแล้วยืนตัวตนเรียบร้อยเติมเงินได้นะครับถอนเงินเป็นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือตามหากลยุทธ์หรือระบบเทรดที่คุณสนใจกลยุทธ์เทรดมันมีหลากหลายถ้าคุณสนใจเนี่ยคุณจะไปดูกลยุทธ์เทรดสำหรับมือใหม่ที่อีกคลิปหนึ่งของผมก็ได้นะครับคลิปแรกก็คือใช้ Bollinger Band ในการเทรดนะอันนั้นเป็นเทคนิคที่ง่ายสำหรับมือใหม่นะครับบางคนก็บอกว่าแล้วถ้าผมแบบมือใหม่ไปแล้วทำยังไงต่อนะครับจริงๆก็คือคุณสามารถ
ไปเรียนรู้กลยุทธ์เทรดของคนอื่นได้เลยเนาะคุณมี account คุณมีบัญชีอะไรของคุณเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับคุณไปเรียนรู้ของคนอื่นแล้วเอามาปรับเป็นของตัวเองก็ได้นะครับสุดท้ายแล้วก็คือคุณก็จะสร้างระบบสร้างแนวการเทรดของตัวเองได้นะครับสิ่งสำคัญก็คือการหาความรู้อยู่เรื่อยๆหาความรู้อยู่เสมอทดสอบก่อนนะกลยุทธ์เนี่ยเรามีบัญชีทดลองทดสอบก่อนลองนะครับสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือต้องลองสร้างวินัยในการเทรดของตัวเองนะครับระหว่างการเทรดก็สร้างวินัยในการเทรดของตัวเองนะครับเพราะเราย้ำกันเสมอว่าบัญชีทดลองกับบัญชีจริงนะครับอารมณ์ต่างกันแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ